ปีลาพาร่านะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานเฮียฮวงจัดผมตกใจมากนะครับไม่คิดว่าจะดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกของลาพาร่านะเรียกว่าครั้งแรกที่เป็นสปอนเซอร์นะครับอย่างเป็นทางการนะครับร่วมกับฟรีๆในการจัดงานคายักอีสานนะครับเปิดตำนานบทใหม่ของอีสานกับลาพาร่าเลยนะครับครับฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็อยู่ที่งานฟรีคายักมิทติ้งใช่ไหมฮะโดยลาพาร่ากับเต้นเฉาร่วมกันจัดนะครับนี่รอวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับก็ส่วนหนึ่งมิทติ้งนักกีฬาครับอีกส่วนหนึ่งก็ทางอบตหนองบัวเขาจัดตั้งห้องฉุกเฉินนะครับเลยเอาหารายได้ให้ห้องฉุกเฉินนะครับก็ทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับตกปลาเราไม่ได้ว่าตักตวงจากธรรมชาติอย่างเดียวเราก็มีคืนกำไรให้กับชุมชนด้วยนะครับก็งานนี้ก็เท่ากับลาพาร่ากับฟิลฟรีนี่ก็คือร่วมกันครับนะครับก็เป็นมิทติ้งของฟิลฟรีกับลาพาร่าครับผมใช่ครับก็เป็นครั้งแรกของลาพาร่าที่เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการกับงานที่ภาคอีสานนะครับตัวนี้เป็นงานแรกเลยครับเยี่ยมมากเลยยิ่งใหญ่มากครับปีนี้ครับพี่ใช้เหยื่อรุ่นไหนพี่แคทเดนเซอร์ครับโจทย์เลยครับเหยื่อไอตัวซื้อนะบอสไปอ่ะอย่างอ่ะX Lab Box 09นั่นน่ะท้องป่องใช้เหยื่ออะไรครับดิโต้5ครับ
ชัดเล็บครับ แชนแลบขอดูปลาหน่อยครับ ใช่ครับ เหยื่ออะไรนะพี่ขออีกทีครับ ชัดเล็บครับชัดเจ็ด ทั้งวันแต้มเดียวครับ กบตอน ใช้เหยื่อครับ ไม่รู้ว่าจะได้บิดหรือเปล่าครับ เป็นลาพาร่าอะไรนะผมลืม ได้เหยื่ออะไรครับพี่ ลิโต้7ครับโอเคมีใครได้ใหญ่กว่านี้ไหม มีใหญ่อยู่ตัวนึงครับพี่โอ้แต่อันนี้ใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่า ได้เหยื่ออะไรครับพี่ ลิโต้8ครับผม ครับปู ได้แต่เช้าแล้วครับผมครับผม ใช้เหยื่ออะไรครับโชว์ปลาหน่อยครับพี่ DT 10ครับ เดี๋ยวให้พี่บีแล้วกันพี่บีเป็นคนจับ สูงนะ จะหายากนะเดี๋ยวมันจะหาไม่เจอ ไม่เห็นหรอก อันนี้กรรมการไม่ได้เขียนเองนะคะ หมายเลขนะฮะความยาวนะครับ เลขที่จริงอย่างนี้คนที่ได้ปลาปิ๋มมาเลยอ่ะ ความยาวใกล้เคียง 33 เซนครับ โอ้โห โอ้โห เป๊ะเลย โอ้โหต่อไปชะโดนะครับ เราจะมาดูว่าเอาความยาวเท่าไหร่ ป้องดีกว่าคุณดอกบอลก็จับเล็กสุดมาแล้วกันนะ ที่หนึ่งแจกเรือ เจ้าใหญ่เอาเล็กครับ เอาเรือนะครับอันนี้เรือนะครับ ติดอยู่แล้ว 4 คนเนี่ย ใครได้ที่เท่าไหร่ได้ เดิน โอ้โห 80 เซน ใบใหญ่เลยนี่ พอเลยเย้เย้เลย เฮ้ยเดี๋ยวเราพักกันสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่วิธีการมอบรางวัลกันนะครับ เดี๋ยวถ้างั้นเป็นรางวัลนะครับปลากระสูบก่อนแล้วกันนะครับ อันดับ 5 นะครับเรียนเชิญนักกีฬาหมายเลข 113 ครับปลากระสูบขออนุญาตเป็นพี่บีเป็นคนมอบรางวัลนะครับทั้ง5อันดับนะครับ มาลองก่อน น้ำจันเชิญเราความยาว 44 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ต่อไปอันดับ 4 นะครับ เรียนเชิญนักกีฬาหมายเลข 31 นะครับกระสุนไซส์ 41 เซนนะครับ อันดับ 4 นะครับ เดี๋ยวเฮียมอบมาใหญ่ จะอยู่ร่วมกัน ครับต่อไปอันดับที่ 3 นะครับ นักกีฬาหมายเลข 84 ครับความยาว 35 เซนนะครับ อันดับ 3 นะครับ ก็จะได้เป็นถ้วยนะครับ ถ้วยจากลาพาร่านะฮะ แล้วก็กิฟต์เซตนะครับ ดีด้วยครับ เขาผิดนะนั่งวงไหนก็เท่นะในแก้วใบนี้ครับขอแสดงความยินดีนะครับ ต่อไปอันดับที่ 2 กีฬาหมายเลข 20 ครับ ความยาว 34 เซนติเมตรครับ แล้วก็กินเป็นจากลาพาร่านะครับ แล้วอยากได้ด้วยดีเลย ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ต่อไปอันดับที่ 1 ประเภทปลากระสูบไซส์นะครับ นักกีฬาหมายเลข 33 ครับ ความยาว 33 เซนติเมตรครับ โอ้โห ขั้นสุดได้แชมป์เลย ก็สั้นสุดที่แชมป์นะฮะ ก็รับเป็นลาพาร่าแบคแคนดอสนะครับถ้วยรางวัลนะครับ เป็นถ้วยแดงนะครับ แล้วก็เกมเซนจากลาพาร่าครับขอแสดงความยินดีกับแชมป์ด้วยนะครับ อันดับที่ 5 นักกีฬาหมายเลข 58 ครับผม อันนี้เป็นตกปลากระสูบได้นะครับ แต่ว่ารางวัลไม่ได้ทางไหนนะครับโชคดีต้องบอกว่าโชคดี งานนี้เราโชคดีเลยได้ชาโดไซส์ไปด้วยเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับครับนักกีฬาหมายเลข 54 ครับ ความยาว 55 เซนติเมตรครับ
รับกิฟต์เซตจากลาพาร่านะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ต่อไปอันดับ 3 นะครับ หมายเลข 113 ความยาว 56 เซนติเมตรครับ รับช่วยกับกิฟต์เซตจากลาพาร่านะครับ ครับต่อไปเป็นอันดับที่ 2 นักกีฬาหมายเลข 87 ครับ ความยาว 56 เซนติเมตรครับ ตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับนะฮะรับถ้วยรางวัลและกิฟต์เซตจากลาพาร่าครับ ดีเยี่ยม รู้สึกสวเยอะนะ ขอเยอะ และอันดับที่ 1 นะครับมาชโดไซส์นะครับ นักกีฬาหมายเลข 2 ความยาว 64 เซนติเมตรครับ รับถ้วยจากลาพาร่าและเรือจากฟิวฟรีครับผม โอเคครับ ปลากระสูบใหญ่นะครับ ปลากระสูบใหญ่นะครับ ความยาว 58 เซนติเมตรนะครับ นักกีฬาหมายเลข 93 ครับ 2.8 กิโลนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปรางวัลสุดท้ายนะครับ รางวัลกระสุนใหญ่ครับ นักกีฬาหมายเลข 55 ครับ ความยาว 66 เซนติเมตรครับ ขอโทษครับผมของขาดนับปูคิดอยู่นานจะตกประกวดแบบไหนดีนะฮะ รับถ้วยรางวัลและกิฟต์เซตจากลาพาร่านะครับ เรียนเชิญนักกีฬาทุกท่านที่ได้รับรางวัลเดี๋ยวเชิญขึ้นเวทีอีกครั้งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหมู่ร่วมกันหน่อย ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ปาชโดด้วยนะครับ อันนี้ชนะที่ 1 เลย วันนี้ใช้เหยื่อลาพาร่าตัว X Lab Walk ใช่ไหมฮะ ครับผม ใช่ใช่ ทำอะไรกับมันฮะ โมดิฟายมันเหรอ โมดิฟายเป็นใบเคาะครับผม ใบเคาะใส่ใบเคาะเพิ่มขึ้นไปเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ว่าลมแรงครับวันนี้ลมแรงมาก ได้มากี่โมงครับ 2 โมงเกือบครึ่งแล้วครับ2 โมงกับครึ่งแล้ว ครึ่งนะครับปาชโดความยาว 64ครับผม 64 เซนติเมตรนะครับ ประมาณ 3 โลกว่าเนาะ ก็กว่าได้ สุดยอดเลยครับ ยินดีด้วยครับ ครับ อันนี้ได้ปลาชโดไซส์อันดับ 3 นะครับ วันนี้ใช้เหยื่ออะไรครับ DT10 ครับ ลาพาร่า DT10 นะครับ แล้วก็ได้กระสุบด้วยเนาะ ครับ แต่ไม่ติดรางวัลเนาะ ครับ กระสุบได้เป็นที่สี่ครับ ที่สี่กระสุบแต่เขาต้องเลือกเอารางวัลหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วกระสุบใช้อะไรตีครับ แชทครับ แชทแลบนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ยินดีด้วย แชมป์ปลากระสูบวันนี้นะครับ นี่กระสูบไซส์อันดับ 1 นะครับ วันนี้ประสบความสำเร็จกับปลากระสูบใช้เหยื่ออะไรครับ แชทแลบ แชทแลบนะครับ ครับผม ที่นี่ลำแซะนะครับแชทแลบยังไงก็เยี่ยมนะครับ ยินดีด้วยครับ ครับ